ดีนะครับพี่น้องครับกดเข้ามาเด้อกดถูกใจเข้ามานะครับแล้วแจ้งว่าเป็นได้ไหนพอมอนโจและสิฝากนี่ก็พี่กำลังFCแฟนคลับของสาวหน่อยแพงนะครับเป็นผู้พิจารณาร่วมนะครับกับทางหรือว่าเป็นคณะกรรมการกับตอนนี้สดๆครับอีกท่านหนึ่งนะครับกับศิลปินสาวน้อยผู้น่ารักอีกคนหนึ่งครับที่เดินทางมาฝันเหมือนกับน้องผู้หญิงนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องแมนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเขาเข้ามาแล้วครับมีอีกคนนึงครับพี่น้องฝากพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปกันในไลน์ครับขอให้น้องโชคดีนะครับน้องแมนนะครับวันนี้นะครับกับน้องแมนฝากไว้กับพี่กำลังเลยเด้อสายกดเข้ามานะครับในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินท่านนี้เป็นอย่างไรขอให้น้องโชคดีนะครับสำหรับคืนนี้ยังมีไล่สดกุ้งปิดครับองอิงครับปะทะเบลนิพาดากับไล่สดโดยบ่าวผู้ไทยครับบ่าวผู้ไทยสตูดิโอกับบัตร185 บาทครับเขาเริ่มไล่ไปเมื่อวานนี้ครับ23 24 25ครับพี่น้องสามารถรับชมย้อนหลังได้ครับบัตร185 บาททักเฟซลุงโจหรือทักสาวน้อยเพลงแฟนเพจบัญชีกันใครบัญชีเดิมกันใครเดิมครับบริษัทคำคูณสีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ในมาตรฐานที่มีครับแล้วก็กันคลิปหน้าครับร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาทินวิตามินบีผสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงกาแฟสมุนไพร29 ชนิดกาแฟเสนอภูมิใจเสนอสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชิญครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้เข้าสู่ความสุขสนานความบันเทิงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง